ไปที่จังหวัดราชบุรีนะคะเกิดพายุถล่มในพื้นที่อำเภอบ้านโป่งคุณผู้ชมทำให้บ้านของคุณลุงท่านหนึ่งค่ะซึ่งขณะนั้นก็นอนอยู่ในบ้านด้วยปรากฏว่าแรงของพายุนะคะทำให้หลังคาสังกะสีถล่มลงมาค่ะโชคดีนะคะที่ไม่ได้ทับร่างคุณลุงค่ะคุณลุงก็ค่อยๆคลานออกมาพอตรวจสอบบ้านนะคะก็พบว่าบ้านพังเสียหายทั้งหลังค่ะนายชยายุทธจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีนะคะพร้อมด้วยในอำเภอบ้านโป่งและก็เหล่ากาชาติราชบุรีลงพื้นที่มอบเครื่องอุปโภคบริโภคแล้วก็เงินช่วยเหลือแก่นายจรูนจอมเลิศอายุ61ปีค่ะอยู่บ้านเลขที่51หมู่ที่2ตำบลดอนกระเบื้องอำเภอบ้านโป่งที่ได้รับความเดือดร้อนจากพายุฝนถล่มจนทำให้บ้านพักเสียหายทั้งหลังเลยนะคะนายจรูนเล่าว่าตัวเองมีอาชีพรับจ้างทั่วไปค่ะโดยปลูกบ้านหลังนี้เป็นที่พักกายเมื่อ20ปีก่อนกระทั่งช่วงบ่ายของวันที่11พฤศจิกายนที่ผ่านมามีพายุฝนตกลงมาอย่างหนักค่ะซึ่งในขณะที่คุณลุงกำลังนอนอยู่ในบ้านก็ได้ยินเสียงไม้ลั่นนะคะแล้วก็หลังคาสังกะสีทั้งหลังค่ะถล่มลงมาแต่โชคดีนะคะที่โครงหลังคาไม่ได้ทับร่างคุณลุงจึงค่อยๆคลานออกมาจากตัวบ้านส่วนข้าวของเครื่องใช้ทั้งหมดถูกทับเสียหายจนต้องไปพักอาศัยชั่วคราวอยู่บ้านญาติค่ะขณะที่การช่วยเหลือนะคะทางองค์การบริหารส่วนตำบลดอนกระเบื้องได้ทำรายงานส่งถึงอำเภอบ้านโป่งแล้วค่ะโดยมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องสร้างบ้านพักอาศัยที่มีความมั่นคงแข็งแรงให้กับคุณลุงจรูนขึ้นใหม่นะคะซึ่งปัจจุบันนี้ตัวคุณลุงเองก็มีสุขภาพไม่ดีเนื่องจากว่าอายุก็เพิ่มมากขึ้นด้วยจึงสั่งการให้องค์การบริหารส่วนตำบลดอนกระเบื้องหาแนวทางให้ความช่วยเหลือในเรื่องของอาชีพให้กับคุณลุงด้วยนะคะเพิ่มเติมมาจากเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเพื่อให้คุณลุงสามารถทำงานแล้วก็เลี้ยงดูตัวเองได้ต่อไปค่ะ